ต้นกล้วยน้ำว้าถือพายุลมระเนระนาดครับบรรยากาศบ้านนอกยามเช้าครับไปลมใส่เฮือนเพื่อนต้องไปตัดครับหมดแดงครบขาครับตัวนี้โอ้ครับกำลังเป็นหน่วยหน่อยๆจอบานฟังบักโอครับบักโอหยักคล้ายๆครับตระกูลเดียวกับน้ำเต่าครับจบไปสำเนียงกันครับจักสิว่าอย่างใดอีกสวัสดีครับนี่ไก่ครับมันไก่ได้พ่อยเลยครับไก่เพื่อนบ้านครับไก่อกจับผิดนิดหนึ่งครับมันนี่เหนียวไว้นิ้วมือมันต้องจับมือเดียวมันห่องเลยมันคันแล้วครับซูมเด่นน้อยๆครับนี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกหาบ่ได้เลยครับจบสำนีก่อนครับสวัสดีครับ